จ้าปลาซิวทะเลทอดจ้าหอมๆเลยจ้าตำหัวผักแซ่บๆค่ะตำหัวผักปลาร้าจ้ะแล้วก็มีนี่จ้าปลาซิวทะเลทอดจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันจ้าทอดกรอบๆเลยจ้าสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพอกับช่อนัทธาสาวบุรีรัมย์พัฒถิ่นค่ะมื้อนี้นัดได้ส้มตำค่ะตำหัวผักสวีทค่ะตำปลาจ้ะแล้วก็แคบหมูจ้าแคบหมูแล้วก็นี่เลยค่ะพระเอกของเราก็คือปลาซิ่วทะเลทอดกรอบจ้ะมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันมึงจ้ะเบิ่งให้มันไกลๆหอมจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ะใส่นี่ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆจ้าแซ่บๆด้วยกันขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมจนคลิปจนจบเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นำขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะมาให้นัดแบบว่ามาด้วยใจจัดเต็มให้นัดเนาะค่ะผู้ใดมาเบิ่งบ่จบก็บ่เป็นหยังค่ะให้กำลังใจกันเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ไปมาจ้ะปลาซิวทอดไข่พี่น้องผสมตำทอดกระแสบได้จ้ะนี่ไข่เขาไข่เต็มท้องอีกแล้วยำไปกรุบๆเลยแซ่บคือเป็นบาจ้ะปลาซิ่วทอดตัวนี้กับไข่ไร้ตัวด้วยจ้ะเนี่ยว่ารอบนี้กินแบบต้มส้มอะไข่ไร้ตัวอยู่พี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์มากว่าทอดกรอบกับแซ่บประชันนะแซ่บคือเพิ่นวายเลยจ้ะมาเด้อจ้ะว่าที่กินมากมีตัวไข่สุดยอดรอบหน้าไปพอซื้อมาอีกอยู่แซ่บ
ไข่เขาเราต้องสงสัยว่ากินเบาๆแซ่บกินหัวไข่นี่ตัวไข่หัวบะขมเลยจ้ะ
มีแค่ตัว2 ตัวบ่ไข่นอกนั้นไข่เบิดจ้ะแซ่บอย่าว่าบ่เผ็ดเด้อตำสม เห็นสีสันหนังสีเผ็ดจ้ะสุดยอดอีกตัวหนึ่งไข่จ้านะก็อิ่มละค่ะแซ่บจ้ะพี่น้องจ้าถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้จะไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้นันเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ